สวัสดีครับวันนี้ผมแต่งตัวคล้ายกับสตีฟจ็อบส์นะครับจะมาเปิดตัวสินค้าใหม่ของเรานะครับเป็นตัวบล็อกยางไฟ Heavy Duty นะครับจุดเด่นของเราก็คือว่าบล็อกยางของเราเนี่ยนะครับทำมาเพื่อจะตอบสนองและแก้ปัญหาบล็อกยางเดิมนะครับที่มีอยู่ในตลาดนะครับก็คือคล้ายๆเป็นแบบนี้นะครับของเราเนี่ยจะมีคุณสมบัติพิเศษคือป้องกันน้ำป้องกันฝุ่นครับและกันสะเทือนนะครับบล็อกยางของเราเนี่ยจะมีตัวยาซีลยางนี่นะครับเป็นตัวรองเพื่อป้องกันน้ำในชั้นที่1นะครับนี่นะครับเป็นซีลยางป้องกันน้ำส่วนชั้นที่2เนี่ยเมื่อประกบลงไปแล้วเนี่ยนะครับเราจะมีซีลยางป้องกันอีกชั้นหนึ่งนะครับก็เป็นมีซีลยางป้องกันน้ำถึง2ชั้นนะครับพร้อมกันนี้เนี่ยเมื่อเปิดแล้วเนี่ยหากเราไม่เสียบปลั๊กมันก็จะเด้งปิดกลับโดยอัตโนมัตินะครับเป็นเพื่อที่จะป้องกันนะครับในการลืมปิดนะครับอีกจุดหนึ่งก็คือที่เราพิเศษกว่าคนอื่นก็คือตรงนี้นะครับปกติเนี่ยสินค้าโดยทั่วไปเนี่ยจะใช้ตัวคลิปตัวนี้เป็นตัวล็อกนะครับเมื่อใช้ไปนานๆคลิปตัวนี้มันจะเริ่มค่อยๆหลวมและหลุดออกมานะครับทำให้สายเนี่ยเวลาประกอบเข้าไปกับตัวข้างในปลั๊กเนี่ยมันจะสามารถดึงออกมาได้ง่ายนะครับแต่ของเราเนี่ยใช้คลิปล็อกแบบพิเศษนะครับยิ่งขันยิ่งแน่นมันจะไม่มีการถอยกลับมานะครับดังนั้นมั่นใจได้เลยว่าสายของเราเนี่ยจะไม่มีการล่นถอยเมื่อใช้ไปเวลาไปนานๆครับผมเดี๋ยวทางผมเนี่ยจะลงไปทำการทดสอบว่าของเราเนี่ยกันน้ำกันฝุ่นและกันสะเทือนยังไงนะครับก็จะมาลองดูว่าคุณสมบัติในการป้องกันฝุ่นป้องกันน้ำป้องกันสะเทือนเนี่ยมันทำได้จริงๆหรือเปล่านะครับก็ดูวันแรกก่อนนะครับอันนี้ก็เป็นฝุ่นของจากการก่อสร้างนะครับบางทีช่างเขาเอาปลั๊กไฟของเราเนี่ยไปใช้ในที่ไซต์ก่อสร้างโอกาสที่มันฝุ่นตัวนี้มันจะโดนลงไปกระจายไปโดนปลั๊กไฟเนี่ยก็มีโอกาสนะครับก็อาจจะเป็นอย่างนี้นะครับหรือบางครั้งช่างเอาปลั๊กไฟของเราไปใช้ในไซต์ที่ทำการเกี่ยวกับเครื่องเหล็กไซต์เหล็กอะไรพวกนี้นี่ก็เป็นเศษแรงนะครับแต่ก็จะมีฟิวอะไรโดนลงไปบ้างนะครับว้าวนี่ครับหรือบางทีแม่บ้านต้องการทำเบเกอรี่มีฝุ่นแป้งโรยนะครับก็ป้องกันได้อยากจะลองดูว่าป้องกันได้จริงหรือเปล่าหรือในบางครั้งเอาไปใช้งานในสวนนะครับก็มีโอกาสที่ละอองน้ำนะครับก็เข้ามาได้หรือบางทีน้องหมาเดินมาฉีดปิ๊ดเราไม่รู้หรอกครับว่าน้องหมาเดินมาหรือเปล่าหรือบางทีอันนี้เราก็ไม่กล้าเอาไปทดสอบเสียงแล้วนะครับนี้เราผ่านไปคงจะมีเศษอะไรหล่นเข้ามาข้างในแล้วครับเรามาดูเฉพาะของเราดีกว่าขอลองนิดนึงนะครับนี้เราจะมาดูคุณสมบัติในการกันสะเทือนของมันนะครับผมจะโยนมันขึ้นไปนะครับเราให้มันตกลงมาเอาอีกทีแล้วกันนะครับแล้วเราจะมาเสียบดูว่ามันจะใช้งานได้หรือเปล่านะครับมีพัดลมตัวฝาออกมาดูสิมีอะไรเริ่มไหมนะครับเดี๋ยวป้ายใช้งานได้นะครับยังไม่มีอะไรบุบสลายอันนี้ก็ยังใช้งานได้ไม่มีอะไรบุบสลายครับผมก็ฝากสินค้าใหม่โปรดักต์ใหม่ของเราไว้พิจารณาด้วยกันนะครับขอบคุณครับ